จากกรณีที่นายสมหมายตัวตุลานนท์พ่อของนางสาวทานตะวันเข้ายื่นหนังสือถึงอธิบดีผู้พิพากษาศาลอาญาหลังจากที่ก่อนหน้านี้ได้ทำหนังสือยื่นคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราวไปแล้วถึง3 ครั้งแต่ศาลไม่อนุญาตโดยพ่อของตะวันยื่นหนังสือที่เขียนด้วยลายมือตัวเองมีเนื้อหาสรุปว่าหากทั้ง2 คนถึงแก่ความตายระหว่างที่อยู่การสอบสวนใครต้องรับผิดชอบจากการตายการที่ท่านมีคำสั่งไม่ปล่อยตัวชั่วคราวต่อประเด็นนี้เพจสติคลูกก็ได้โพสต์ระบุว่าก็คุณพ่อนั่นแหละที่ต้องรับผิดชอบที่ไม่เลี้ยงดูลูกให้ดีทำผิดซ้ำซากจนจากที่ศาลเคยให้ประกันตัวจนตอนนี้ไม่ให้ประกันตัวแล้วถ้าจะเอามุกอดอาหารเรียกร้องให้ประกันตัวทุกครั้งก็ไม่ต้องมีศาลรอทำทุกอย่างเอาที่สบายใจเลยคุณพ่อแล้วคุณพ่อจะให้ศาลรับผิดชอบได้ยังไงในเมื่อลูกของคุณพ่ออดอาหารเองศาลไม่ได้บังคับพูดหยาบๆก็คือแค่แดกก็จบแล้วไหมแล้วถ้าจะเรียกร้องหาความรับผิดชอบจริงๆแนะนำให้ไปบอกไอ้คนข้างล่างค่ะพร้อมติดแฮชแท็กรำคาญล่าสุดนายอัสดางยมนาถนักวิชาการอิสระได้โพสต์ให้ความเห็นว่าศาลเพิกถอนคำสั่งอนุญาตให้ปล่อยชั่วคราวเพราะกระทำผิดซ้ำการปล่อยตัวชั่วคราวเป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาหรือจำเลยสามารถร้องขอได้แต่ต้องพิจารณาตามพฤติการแห่งคดีและเป็นไปตามที่กฎหมายกำหนดโดยคำนึงถึง 1. สิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐานที่ผู้ต้องหาหรือจำเลยควรได้รับประกอบกับผลร้ายที่อาจจะเกิดขึ้นได้แก่ 2. หากผู้ต้องหาหลบหนีหรือ 3. ไปกระทำผิดกฎหมายอีกดังนั้น 4. เพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยและศีลธรรมอันดีในสังคมถ้าผู้ต้องหาหรือจำเลยได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวแล้วแต่ผู้ต้องหาหรือจำเลยผิดสัญญาประกันหลบหนีหรือไปกระทำผิดกฎหมายซ้ำอีกพนักงานสอบสวนพนักงานอัยการผู้เสียหายหรือโจทก์มีสิทธิ์ยื่นคำร้องขอให้ศาลเพิกถอนคำสั่งอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวได้นี่คือกฎหมายหรือกติกาสังคมซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้ประชาชนไม่มีความเหลื่อมล้ำและมีความเท่าเทียมกันด้วยการอยู่ภายใต้กฎหมายฉบับเดียวกันซึ่งเป็นสิ่งที่คนกลุ่มนี้เรียกร้องเสมอมามิใช่หรือในการวินิจฉัยคำร้องขอให้ปล่อยตัวชั่วคราวต้องพิจารณาข้อเหล่านี้ประกอบ 1. ความหนักเบาแห่งข้อหา 2. พยานหลักฐานที่ปรากฏแล้วมีเพียงใด 3. พฤติการต่างๆแห่งคดีเป็นอย่างไร 4. เชื่อถือผู้ร้องขอประกันหรือหลักประกันได้เพียงใด 5. ผู้ต้องหาหรือจำเลยน่าจะหลบหนีหรือไม่ 6. ภัยอันตรายหรือความเสียหายที่จะเกิดขึ้นจากการปล่อยชั่วคราวมีเพียงใดหรือไม่การสั่งไม่ให้ปล่อยชั่วคราวจะกระทำได้ก็ต่อเมื่อมีเหตุอันควรเชื่อเหตุใดเหตุหนึ่งดังต่อไปนี้ 1. ผู้ต้องหาหรือจำเลยจะหลบหนี 2. ผู้ต้องหาหรือจำเลยจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน 3. ผู้ต้องหาหรือจำเลยจะไปก่อเหตุอันตรายประการอื่น 4. ผู้ร้องขอประกันหรือหลักประกันไม่น่าเชื่อถือ 5. การปล่อยชั่วคราวจะเป็นอุปสรรคหรือก่อให้เกิดความเสียหายต่อการสอบสวนของเจ้าพนักงานหรือการดำเนินคดีในศาลย้อนไปเมื่อไม่นานมานี้ตะวันได้รับการประกันตัวแล้วมีประวัติออกมาทำผิดซ้ำซึ่งก็โดนถอนประกันตะวันถูกจับกุมเมื่อวันที่ 5 มีนาคมขณะยืนไลฟ์สดก่อนมีขบวนเสด็จบริเวณถนนราชดำเนินนอกเธอถูกแจ้งข้อกล่าวหาตามมาตรา 112 จากกรณีทำโพลขบวนเสด็จที่สยามพารากอนเมื่อวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2565 และคดี 112 จากกรณีไลฟ์สดทาง Facebook ก่อนมีขบวนเสด็จเมื่อวันที่ 5 มีนาคม 2565 ต่อมา 7 มีนาคมศาลอาญามีคำสั่งอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวระหว่างสอบสวน1 เดือนหลังจากได้รับอิสรภาพชั่วคราวตำรวจสน.นางเลิ้งได้ยื่นคำร้องต่อศาลเมื่อวันที่ 5 เมษายนขอถอนประกันผู้ต้องหาคดีหมิ่นสถาบันรายนี้เนื่องจากตะวันทำผิดเงื่อนไขการประกันตัวต่อมาศาลอาญามีคำสั่งเพิกถอนประกันเนื่องจากตะวันทำผิดเงื่อนไขการประกันตัวคำสัมภาษณ์บางส่วนของพ่อทานตะวันในอดีตเมื่อคราวลูกเขาอดอาหารคราวก่อน BBC ไทยถามว่าเคยมีสักขณะหนึ่งไหมว่าสิ่งที่ลูกเราทำจะคุ้มหรือเปล่าสมหมายตอบทันทีว่าคุ้มและเห็นว่าสิ่งที่ตะวันทำตอนนี้สะเทือนไปถึงหลายส่วนเขาบอกว่าไม่ได้หวังว่าการแลกด้วยชีวิตของตะวันจะสำเร็จแต่หวังเพียงว่าจะช่วยกระตุ้นให้เรื่องที่ตะวันเรียกร้องกระเพื่อมขึ้นได้บ้างเท่านั้นเองตั้งแต่รุ่นแรกทำถึงรุ่นนี้ประชาชนต่างๆก็เรียนรู้อะไรค่อนข้างเยอะมีการเปลี่ยนแปลงบ้างอาจจะไม่ถึงขนาดพลิกกลับจากหน้ามือหรือหลังมือแต่มันมีอะไรที่ทำให้เราพอได้รู้ว่ามันไม่เหมือนเดิมแล้วล่าสุดพ่อของตะวันโพสต์ว่าเขาทั้งสองเป็นเพียงผู้ถูกกล่าวหาอัยการยังไม่มีคำสั่งฟ้องคดีแต่อย่างใดดังนั้นยังถือว่าเขาทั้งสองคนยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ตามกฎหมายหากเขาทั้งสองถึงแก่ความตายไประหว่างถูกสอบสวนโดยคำสั่งของศาลอาญาก็ขอให้ท่าน
โปรดพิจารณาให้ความเป็นธรรมแก่ดวงวิญญาณของเขาทั้งสองด้วยว่าใครจะต้องรับผิดชอบต่อการตายของเขาทั้งสองจากการที่ท่านมีคำสั่งไม่ให้ประกันตัวชั่วคราวโดยอาจารย์อัสดางก็ได้ให้คำตอบสำหรับพ่อและเพื่อนของตะวันนั่นก็คือศาลเมตตาให้ประกันตัวแล้วตามกฎหมายแต่ตะวันก็ทำผิดกฎหมายซ้ำทำให้ถูกถอนประกันนอกจากนี้มาตรา 112 คือกฎหมายป้องกันการละเมิดสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์อยู่นอกเหนือไปจากการเมืองที่หมายความว่าไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับการเมืองแต่ตะวันและเครือข่ายละเมิดกฎหมายโดยอ้างว่าเห็นต่างทั้งที่การเห็นต่างกับการละเมิดกฎหมายเป็นคนละเรื่องดังนั้นหากตะวันจะตายในคุกจริงก็ย่อมเป็นความรับผิดชอบของตะวันเองรวมทั้งพ่อของตะวันในฐานะผู้ปกครองที่ไม่อบรมสั่งสอนสิ่งที่ถูกต้องและไม่ดูแลลูกของตนมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ